ช่องจังนี่เนี่ยที่หันหน้าวะหันหน้ามีถึงหันแหน่มีถึงหันหน้านะครับหน้าในเฟซบุ๊กในเพจหันแหน่ช่องยูทูบนะครับเขาปักเงินบรรยากาศลมหนาวสิมาเลยนะครับเงินบรรยากาศลมหนาววิวมาแล้วก็สุดเลยแนวอันจะเป็นเรียบจะเป็นยีเดี๋ยวออกอะไรนะเดี๋ยวใครมีไฟเดียวไว้ไฟฉุกเฉินบอกกันข้างหน้าให้เขาเมื่อเขาแซงคนนะครับเขาเปิดไฟตีไฟเลี้ยวซ้ายหรือว่าไฟผ้าหมากอะไรครับเพื่อบอกคันข้างหน้าว่าถ่ายรถคุณเนี่ยผ่านหน้ารถเข้าไปแล้วนะครับสามารถเข้ามาในช่องเลนทางเข้าได้นะครับเป็นการเปิดไฟบอกคันข้างหน้าพอเขาเปิดไฟบอกแล้วปุ๊บเขาเข้ามาปุ๊บบางคนเขาก็จะเปิดไฟพามาขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับเดี๋ยวถ้าผู้ละคนจะว่าเปิดจะว่าเป็นอย่างครับส่วนหลายแล้วรถบรรทุกหรือว่ารถที่เขาเรียนในเส้นทางประจำก็จะหูนะครับที่หูกันเพื่ออย่างเปิดในสถานการณ์นี้สิบอกเลยว่าเปิดเพื่ออย่างนะครับสาเหตุที่เปิดคืออย่างคนขับรถนำกันก็สิหูผมหนีไปขับรถหน่อยกลับบ้านรถกระบะผมก็เปิดที่กันนะครับกับรถใหญ่เปิดบอกทั้งรถใหญ่ทั้งรถบ้านนี่นะเปิดบอกเพื่อน3 หาลงมาสวยงามอีกเลยโทรมาอย่างวันดับนะครับขออนุญาตประดับถ่ายคลิปอยู่นะครับ
มาเอาหรอว่ามันมาเอาเลยชีวิตห่างเหินเพราะมันห่างไปนะครับห่างเหินไม่ดีรถบรรทุกมาอีกแล้วนะครับไฟหมายเลข33ไฟมากเหมือนกัน360349สองให้เพียงเกียร์สองถึงโน่นนะครับก่อนฮอดเนี่ยนอนเหยียบก่อนมาลงเลยว่าจะครับบ่ดอกเครื่องมาลงเลยป่ะเกือบปัญหาจะเลี่ยนกลางเลยก็ต้องออกเลี่ยนอื่นเพราะก็ต้องไปทางครัวนะอยู่ในกลางนี่แหละเลี่ยนกลางก็ต้องไปเลี่ยนอื่นเลยนะอื่นอยู่เดี๋ยวรอพันหาบ่เหี่ยเลยปกติถึงนะมันเริ่มสิว่านะเดี๋ยวนี้พอหลุดรถฟรีเดทอยู่เฮ็ดได้นะครับเอาเปลืองน้ำมันเนาะแต่รถธรรมดานี่แต่รถจับเดทนี่เฮ็ดบ่ได้นะครับเปลืองน้ำมันแห้งรอบเครื่องยนต์ของคุณเกิดกระตุกกรุณารักษารอบเครื่องให้อยู่ในแถบ แสงสายแบบนี้ก็มีซื้อ คุณลดความเร็วกระทัน เคยมาเดียวว่า ดาวเว้นระยะห่าง เดี๋ยวไม่หักกระจกมันทางมันบีบนะเสียงสายว่าอ๋อยืนเรียนกว่าจนเดินยกคันเร่งให้อยู่ไอ้ก็บอกว่าไอ้เรียนจะร้องเลยขี่เกือบถึงเหยียดนะครับ
เคยมาสิบ่ฮู้นะครับ คุณลดความเร็วกระ จา ทั ก นหัน 3เลน กรุณา เหลื เว้ อน 2 ระ เลย ะ น ห่าง นะครับ จากรถคันหน้า แต่ว่าเพิ่นจะเปิดไฟขอโทษอยู่นะครับเปิดไฟไอ้พามาแล้วเปิดไฟพามาก็ขอโทษอยู่ว่ากันนะครับให้อภัยกันได้เสมอแต่รถเฮาบ่เกิดอุบัติเหตุนะครับถึงสิเกิดก็ต้องให้อภัยเพื่อนร่วมทางก็เพื่อปัญหาช่วยตั้งใจนะครับ คุณลดความเร็วกระทันหันกรุณาเว้นระยะห่างจากรถคันหน้า ผู้ใดตั้งใจสิให้อภัยว่าอะไรครับจิตนาสิปาดเฮาคิดโดยเฮาเกิดอุบัติเหตุให้อภัยว่าได้เครียดเลยสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมบรรยากาศขึ้นเขาปักสรุปคลิปเจอรถปาดหน้าหนึ่งพอรถเพิ่นรถทั่วร์นะครับเพิ่นเอาเปิดไฟเพิ่นเข้ามาในเลนนะครับเพิ่นแซงผ่านแล้วเพิ่นก็เปิดไฟขอบคุณเฮานะครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปก็ขอให้ลำบากรวยๆสุขมันๆสุขคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม